ที่จัดความเซอร์ไพรส์มอบให้ฉันมาใครบางคนที่ฉันรอและก็เพิ่งจะเข้าใจว่าบางครั้งความน่ารักก็มาในรูปแบบของเธอคนที่ทำฉันเพ้อคนที่ทำฉันเคลิ้ม